อ่าสวัสดีครับพบกับช่างกอล์ฟเทสก่อนส่งวันนี้วันที่18เนาะเดือน967นะครับผมก็คือตรงนี้สินค้าขายดีมากทีนี้ก็คือถ้าเกิดลูกค้าสั่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณรวมโมนะรวมโมดิฟายต่างๆแล้วก็ใส่แหลมใส่แบตต่างๆนะครับผมจะอยู่ที่1,900รวมส่งนะ1,900ส่งสุดคุ้มครับถ้าเป็นตัว5วอลลุ่มนะถ้าเป็นตัว3วอลลุ่มตัวนั้นไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะตัวนี้มันจะมีที่เสียบไม้ด้วยลืมกล่าวมันถึงราคากระโดดอย่างนั้นแล้วก็40วัตต์นะครับที่ชาร์จต่างๆ USB SD card ครบเลยตรงนี้ส่วนไมลอยบวกไป300นะ300 บาทแล้วก็โมดิฟายให้ใหม่ทุกอย่างนะครับอยู่ด้านในนะครับสามารถแกะชมได้เลยอันนี้ก็ทีนี้เสียงมันจะพิ้วขึ้นนะอาจจะลองไมค์ก่อนแล้วกันเราจะลอง2 3 4เราจะเห็นไหมเสียงดีมากเลยทีนี้ก็ยังมี Echo ใช่ไหมแล้วก็ปรับส่วนแหลมถ้าท่านใดหลายคนนะที่ซื้อมาพวกยี่ห้อแล้วอะไรนะที่ว่าเป็นตัว L ขึ้นอย่างเงี้ยก็มีนะประมาณนั้นคือแหลมมันจะไม่ค่อยออกใช่ไหมเร่งสุดแล้วก็ยังไม่ออกนะครับผมขออภัยนะฝนตกเสียงยังซ่าเนี่ยประมาณก็คือแหลมมันจะไม่ค่อยออกใช่ไหมแต่อันนี้แหลมออกพิ้วเลยครับเร่งนิดเดียวด้วยไม่ต้องเร่งเยอะตัวอย่างนะครับอันนี้เร่งสุดนะโทรศัพท์เร่งประมาณ 60%ใหม่เป๊ปซี่อิเล็กทริกซีโร่ชูการ์กลิ่นซีตรัสรีบล่าก่อนหยดสุดท้ายอันนี้แหลมได้ครึ่งเดียวนะเร่งสุดเร่งครึ่งเดียวพอเสียงดีมากเหมือนคล้ายพวกมาเชลที่แท้เลยคือมันจะมีแหลมซิกๆออกมาอย่างเงี้ยก่อนนะเราจะลองดังดีมากเลยต่อไปเพลงธรรมดาแล้วกันเพลงแดนซ์เพลงอะไรธรรมดานะนี่เพลงอะไรเนาะออกแล้วรับฝากครับผมต่อจงกรอบได้นะครับเหมาะสำหรับในห้องหรือเป็นหน้าบ้านที่เป็นหลังคาอะไรอย่างเงี้ยครับผมฟังดีมากๆเลยนะครับผมหรือท้ายรถกระบะที่ไปนั่งเล่นชิวๆนั่งดื่มเหล้ากันชิวๆอย่างเงี้ยผมออกครบเลยนะเสียง